우리 이 시간 지금 동영상으로 함께 예배드리는 분들과 함께 우리의 신앙을 다시 한번 확인하도록 ต 하겠습니다. อนนี้ทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพความเชื่อด้วยกันในพระธรรมยอห์นบทที่21ข้อ17ด้วยกันนะครับ 요한복음 21장 17절의 말씀으로 신앙 고백을 하도록 เราสารภาพ 하겠습니다. ความเชื่อด้วยกันครับ 베드로가 근심하여 가로되 주여 모든 것을 아시오매 내가 주를 사랑한 줄을 주께서 아시나이다. 예수께서 가라사대 내 양을 먹이라. 아멘. อาเมน 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอเรา 바랍니다. อวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님은 당신에게 믿음, 소망, 사랑을 พระเจ้า 주셨습니다. ทรงมอบความเชื่อความหวังและความรักแก่ท่าน 예수님을 세 번이나 부인한 베드로를 찾아가셔서 예수님께서 베드로에게 하신 말씀이죠. นี่คือพระวจนะที่พระองค์ทรงไปให้แก่เปโตรที่ปฏิเสธพระเยซูถึง3ครั้ง 내 양을 먹이라. จงเลี้ยงดูแก่ของเรา 베드로를 통해서 하나님이 예수님을 통해 말씀을 주시겠다는 หรือ 겁니다. ก็คือพระเจ้าจะทรงมอบพระวจนะให้แก่เปโตรครับ 여러분 믿음의 대상이고 소망의 대상인 하나님께서 우리에게 사랑을 주셨어요. ทุกท่านครับพระเจ้าผู้ทรงเป็นเป้าหมายของความเชื่อและเป้าหมายของความหวังเนี่ยพระองค์ได้ทรงมอบความรักแก่เราครับ 그 사랑의 증거가 그리스도입니다. แล้วหลักฐานของความรักนั้นคือพระคริสต์ครับ 그 사랑을 받은 자는 และผู้ที่ได้รับความรักนั้น 그 그리스도가 우리 개인에게 복음이 되는 พระ 겁니다. คริสต์จะกลายเป็นข่าวประเสริฐส่วนตัวของเราครับ 그래서 여러분들의 예배가 그냥 예배가 아니라 복음 가진 자의 예배가 되시길 เพราะฉะนั้น 바랍니다. การนมัสการของเราอย่าให้เป็นแค่การนมัสการเฉยๆครับแต่ขอให้เป็นการนมัสการของผู้ที่ถือครองข่าวประเสริฐ 아브라함을 완전하게 하시는 하나님이라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 เพราะ 하겠습니다. ฉะนั้นวันนี้เราจะแบ่งปันพระวจนะด้วยหัวข้อพระเจ้าผู้ทรงทำให้อับราฮัมสมบูรณ์ครับ 먼저 말씀드리고 싶은 것은요. สิ่งที่อยากจะพูดเป็นอย่างแรกนะครับ 우리가 이 땅을 살면서 위험할 때가 있습니다. มันจะมีช่วงเวลาที่เราจะตกอยู่ในอันตรายครับ 근데 이 위험이요. แต่ความอันตรายนี้นะครับ 모든 사람이 아는 그런 것이 아니라 มันไม่ใช่ความอันตรายที่ทุกคนรู้จักกัน 사실은 쉽게 생각할 수 있는 부분이 가장 어려울 때가 있어요. จริงๆมันจะมีบางส่วนครับที่มันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก แต่กลับกันก็รู้สึกว่ามันยาก 오늘 여러분들이 서론의 말씀을 통해서 확인해 보시기 ขอ 바랍니다. ให้ทุกท่านเอากลับไปยืนยันกับตัวท่านเองในเนื้อหาบทนำในวันนี้นะครับ 세 가지만 말씀을 จะ 드리면요. พูดถึง3สิ่งใหญ่ 우리가 인생을 살면서 위험할 때가 있는데 언제냐? ๆเราใช้ชีวิตในโลกใบนี้แล้วมันจะมีช่วงเวลาที่อันตรายครับและช่วงเวลานั้นคือตอนไหน 첫 번째가요. ในข้อที่1ครับ 자기가 자기 마음대로 할 수 있다고 생각할 때입니다. คือในเวลาที่เราคิดว่าเราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างตามใจตนเองได้ 우리 어린아이들, เราเด็กๆนะครับ 청년들의 꿈은 หรือ 뭐죠? ว่าวัยหนุ่มสาวความฝันของพวกเราคืออะไรครับ 빨리 어른이 돼서 อยากรีบโต 어른을 벗어나서 อยากจะกลายเป็นผู้ใหญ่ 내 마음대로 하고 싶다. แล้วหลุดพ้นออกจากเราผู้ใหญ่เหล่านี้แล้วทำตามใจตัวเอง 좋은 말이지만 มันเป็นคำพูดที่ดูดีนะครับ 상당히 위험할 수 있는 거지요. แต่มันค่อนข้างอันตรายนะครับ 내 마음대로 모든 것을 할 수 있을 그때가 เพราะว่าในเวลานั้นที่เราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างตามใจเราได้ 겉으로 보였을 때는 기쁘고 행복해 보일지는 모르겠지만요. ภายนอกอาจจะดูยินดีดูมีความสุขได้นะครับ 실제로는 แต่ความเป็นจริง 가장 위험할 때가 될 수 มัน 있습니다. ก็จะเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดในเวลาเดียวกัน 왜냐? เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ 우리 사람은요. เพราะมนุษย์เรานะครับ 한계를 느낄 수밖에 없는 사람이기 때문에 เป็น 그렇습니다. ตัวตนที่จะรู้สึกได้ถึงลิมิตเสมอ 원래의 인간은 능력의 한계가 없을 정도로 거의 하나님 เพ 수준이었지만 ราะในตอนแรกที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์นั้น มนุษย์ไม่มีลิมิตอยู่เทียบเท่ากับพระเจ้า 아담이 하나님의 말씀에 불순종한 이후로 타락한 이후에 그 아담의 후손들은 แต่หลังจากที่อาดัมได้กระทำบาปลงไปและเสื่อมต่อหน้าพระเจ้าแล้ว หลังจากนั้นลูกหลานของอาดัมทั้งหมด 스스로의 한계를 느낄 수밖에 없는 존재로 변한 ถูก 겁니다. เปลี่ยนให้เป็นตัวตนที่รู้สึกได้ถึงลิมิตเสมอครับ 내가 내 마음대로 할 수 있다라고 판단하는 그때가 위험한 때라는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นในเวลานั้นที่เราตัดสินว่าเราสามารถทำตามใจเราได้ นั่นคือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดครับ 그 얘기는 다른 말로 하면 หรือถ้าเราพูดเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ 아직 자신을 모르고 세상을 모르고 사단을 모르는 거예요. มันคือการที่ไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักโลกและไม่รู้จักซาตานครับ 그래서 우리는 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้ว 뭘 깨달아야 되는 거냐? เราต้องตระหนักในอะไร 아, 살면 살수록
ยิ่งเราใช้ชีวิตนานแค่ไหน 이 세상은 내 마음대로 안 되는 것이구나. โลกใบนี้ไม่อาจเป็นไปตามใจเราได้ 그것을 깨달아야 돼요. เราต้องตระหนักในเรื่องนี้ครับ 여러분 내 마음대로 안 돼야 ทุก 됩니다. ท่านครับมันต้องไม่เป็นไปตามดั่งใจเรา 내 마음대로 되는 것이 เพ 문제입니다. ราะว่าปัญหาคือเกิดขึ้นเมื่อมันเป็นไปตามใจเรา 그리고 내 마음대로 안 되게 돼 แล้ 있습니다. วสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันไม่เป็นไปตามใจเราแน่นอนครับ 그것을 깨닫는 것이에요. เราต้องตระหนักในเรื่องนี้ 근데 그것을 깨닫지 못하고 แต่ถ้าเราไม่ตระหนักในเรื่องนี้ 그 사실에서 멀어지는 거. แล้วออกห่างจากความจริงในเรื่องนี้ 그럼 결국은 그게 무엇이 되느냐? 그게 죄가 되는 สุด 겁니다. ท้ายสิ่งนั้นจะนำไปสู่ความบาปครับ 그렇다면 우리는 งั้นสำหรับเราแล้ว 연약하고 อ่อนแอ 늘 부족한 인간으로 살아가야 되느냐? และขาดสนเราต้องใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดทั้งชีวิตหรือเปล่า 그래서 성경은 말씀하고 เพราะฉะนั้น 있습니다. พระคัมภีร์จึงตรัสแบบนี้กับเราครับ 마가복음 9장 23절에 보면요. ถ้าเราดูในมาระโกบทที่ 9 ข้อที่ 22 นะครับ 할 수 있거든이 무슨 말이냐? ถ้าทำได้เนี่ยมันหมายความว่ายังไง 믿는 자에게는 능히 하지 못할 일이 없다. แก่ผู้ที่เชื่อไม่มีสิ่งใดที่เขาจะไม่สามารถทำได้ 맞습니다. 우리는 연약하지만 또 연약하지도 않습니다. ใช่ครับเราอ่อนแอแต่ในเวลาเดียวกันเราก็ไม่ได้อ่อนแอ 부족하지만 또 부족하지도 않습니다. เราขาดสนแต่ก็ไม่ได้ขาดสนเหมือนกัน 언제 우리가 연약하지만 연약하지 않을 수 있느냐? งั้นเวลาไหนกันครับที่เราอ่อนแอแต่จะไม่อ่อนแอได้ 믿는 자 안에 있을 때죠. ในตอนที่เราอยู่ในความเชื่อครับ 우리가 믿음의 대상이 있을 때 ในตอนที่เรามีเป้าหมายที่เราเชื่อ 우리의 그 믿음의 대상이 완전하신 분일 때 แล้วในตอนที่ผู้ที่เราเชื่อเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบ 우리는 능히 하지 못할 일이 없다는 เรา 거예요. จะไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ครับ 그래서 우리가요 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 이 세상을 정확히 이해할 수 있어야 됩니다. ขอให้เราเข้าใจโลกใบนี้ชัดเจน 또 하나는요 อีกอย่างหนึ่งครับ 언제 위험하냐? เราอันตรายตอนไหน 세상적으로 같은 말이겠지만 세상적으로 부족함이 없다고 생각할 때 มันเป็นคำพูดคล้ายๆกับคำแรกนะครับ แต่คือในตอนที่เรารู้สึกว่าไม่มีอะไรขัดสนในโลกนี้เลย 여러분 이 세상의 사람들의 문제가 뭐냐? ทุกท่านครับปัญหาของคนในโลกนี้คืออะไรทราบไหมครับ 모든 것을 가졌어도 만족이 없는 것이 이 세상입니다. โลกคือมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่พอใจ 근데 그것을 모르고 แต่กลับไม่รู้จักความจริงนี้ 마치 세상을 다 가진 것처럼 사는 사람들, และเราผู้คนที่ดำเนินชีวิตเหมือนว่าตัวเองมีทุกสิ่งทุกอย่างในโลก 마치 부족함이 없는 것처럼 사는 사람들, และคนที่ใช้ชีวิตในโลกเหมือนกับตัวเองไม่ขาดสนอะไรเลย 그 사람들이 언젠가는 คนเหล่านั้นครับสักวันหนึ่ง 위험에 이르는 시간표 속으로 들어가게 돼 เขา 있습니다. จะเข้าไปอยู่ในตารางเวลาที่อันตรายครับ 왜냐? เพราะอะไรรู้ไหมครับ 인간은 하나님으로 만족해야 되는 자예요. เพราะพระเจ้าเพราะมนุษย์คือตัวตนที่ต้องพึงพอใจด้วยพระเจ้าเท่านั้น 하나님이 인간을 창조하신 창조의 원래 최고의 목적이 뭐냐? เป้าหมายสูงสุดและเป้าหมายแรกที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์นั้นคืออะไร 하나님을 기쁘시게 하는 게 아니라 하나님으로 기뻐하는 거예요. ไม่ใช่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยแต่เรายินดีด้วยพระเจ้าครับ 우리가 하나님을 모여 하나님한테 잘해서 하나님을 기쁘시게 하는 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าเราพยายามทำดีทำเต็มที่เพื่อให้พระเจ้าพอพระทัยไม่ใช่ครับ 하나님 그분으로 인해서 내가 즐겁고 기뻐하는 거예요. แต่เพราะเรามีพระเจ้าเราจึงยินดีและมีความสุขได้ อันนี้ต่างหาก 그래야 만족을 느낄 수 있는 เรา 겁니다. ถึงจะรู้สึกได้ถึงการความพอใจครับ 그 하나님으로 아닌 세상으로 만족해야 하는 것은요. แต่กลับกันเรากับพอใจกับสิ่งที่เป็นของโลกไม่ใช่พระเจ้า 그것은 사실은 여전히 부족한 거예요. นั่นแหละครับคือการที่ยังคงขัดสนอยู่ 그래서 시간이 지나면 혼돈스럽고 공허 속으로 들어가게 되는 겁니다. จึงเป็นเหตุผลที่เมื่อเวลาผ่านไปก็จะอยู่ท่ามกลางความสับสนและเข้าไปสู่ความว่างเปล่า 그리고 세 번째는요. แล้วในข้อที่3ครับ 준비되지 않은 자한테 แก่ผู้ที่ยังไม่ถูกเตรียมพร้อม 세상에 많은 일이 생기고 세상의 것들이 많이 생기는 것이 위험한 ก 겁니다. ลับได้ของในโลกมากมายนั่นแหละครับอันตราย 갑자기요. อยู่ 준비가 안 됐는데 큰 일을 맡게 됐어요. ๆไม่ได้ถูกเตรียมพร้อมไว้แต่ได้ทำการใหญ่ 준비가 안 됐는데 갑자기 큰 돈이 들어왔어요. ยังไม่พร้อมแต่เงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิต 그것이요 겉으로 봤을 때는 큰 복인 것 같지만 ภายนอกมันอาจจะดูเหมือนพระพรถูกไหมครับ 보이지 않게 그것은 아주 위험한 겁니다. แต่ในเวลาเดียวกันในสิ่งที่ตามองไม่เห็นนั่นคือสิ่งที่อันตรายที่สุดครับ 우리는 준비된 만큼 เรานั้นต้องเตรียมพร้อม 쓰임 받아야 되는 거예요. และถูกใช้เท่าที่เราถูกเตรียมพร้อม 그래서 여러분들이요 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 무엇을 이 땅에서 준비해야 เรา 되겠습니까? จะต้องเตรียมอะไรบนแผ่นดินนี้ครับ
여러분들 이 땅의 모든 사람들의 가장 큰 소망이 무엇이 돼야 ทุ 되겠습니까? กท่านคิดว่าคนบนโลกใบนี้ทั้งหมดต้องมีความหวังในเรื่องอะไรครับ 믿든 안 ไม่ 믿든요. ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม 이 땅에 가장 큰 소망이 돼야 되는 것이 하나 있습니다. มีสิ่งหนึ่งที่ต้องเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ครับ 모든 사람에게 가장 큰 소망이 뭐냐? ความหวังที่ใหญ่ที่สุดแก่บรรดามนุษยชาติคืออะไร 그리스도를 만나는 คือการ 겁니다. ได้พบกับพระคริสต์ครับ 그리스도를 만나는 것만이 가장 큰 소망이에요. มีเพียงแค่การได้พบกับพระคริสต์เท่านั้นแหละครับที่จะเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ 그 그리스도를 만난 자는 และผู้ที่ได้พบกับพระคริสต์นั้น 그 소망이 ความหวังที่เขามี 그리스도를 전하는 자로 바뀌는 จะ 겁니다. ถูกเปลี่ยนกลายเป็นความหวังในการป่าประกาศพระคริสต์ครับ 이것만큼 소중하고 이것만큼 중요한 것이 없어요. ไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่านี้ และไม่มีอะไรที่ล้ำค่าไปกว่านี้แล้วครับ 문제는 뭐냐? แต่ปัญหาคืออะไรทราบไหมครับ 이 땅에는 그 가치를 가장 중요하게 여기는 사람이 있는가 하면 가장 헛되게 여기는 사람이 있다는 ใน 겁니다. โลกใบนี้มีคนที่ให้ความสำคัญและคุณค่ากับสิ่งนี้มากที่สุด แต่ในเวลาเดียวกัน ก็มีคนมองว่าเปล่าประโยชน์มากที่สุด เช่นกัน 그리스도를 만나는 게 가장 큰 소망에 있는데 การที่ได้พบกับพระคริสต์นั้นคือความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 그게 가장 큰 가치 있는 และ 건데 เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิต 그것을 헛되게 생각하는 사람들도 많다는 แต่ 거예요. ก็กลับกันมีคนที่คิดว่าสิ่งนี้เปล่าประโยชน์ก็เยอะเช่นกัน 다른 것을 다 준비했어도 ถึงแม้ว่าจะเตรียมพร้อมทุกสิ่ง 그리스도가 소망이 되는 그것을 준비하지 않은 것은 준비가 안 된 แต่ 겁니다. การที่ไม่ให้พระคริสต์เป็นความหวังในชีวิตของเรา แสดงว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลย 여러분 이 사실을 평생에 잊지 말으셔야 돼요. ขอให้เราจดจำสิ่งนี้ไว้ตลอดทั้งชีวิตนะครับ 진짜 위험한 것은 위험한 것처럼 보이지 않는 것이 진짜 위험한 สิ่ง 거예요. ที่อันตรายที่สุดคือสิ่งที่มองเห็นว่าเหมือนว่าไม่อันตรายเลยนั่นแหละครับอันตรายที่สุด 여러분들이 산에 많이 올라가 보시면 이해를 할 수 ถ้า 있습니다. ทุกท่านเคยปีนเขาทุกท่านจะเข้าใจเรื่องนี้ 산에서 사고 난 걸 보면요. ถ้าเราดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนเขานะครับ 위험한 지역에서 사고가 난 경우는 거의 없습니다. ส่วนใหญ่จะไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่อันตรายครับ 전혀 위험하지 않은 곳에 눈에 안 보이는 실수로 인해서 큰 사고를 당하는 거예요. แต่เกิดอุบัติเหตุเพราะความผิดพลาดในพื้นที่ที่ปลอดภัย 여러분 이 사실을 평생 기억하셔야 ขอให้เรา 됩니다. จดจำความจริงนี้ไว้ตลอดทั้งชีวิตครับ 이 사실을 기억하지 못하는 것이 결국 가서 죄가 되는 เพราะ 겁니다. การที่เราจดจำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ มันจะนำไปสู่ความบาปครับ 이 서론 속에서 오늘 본문의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 하겠습니다. งั้นโดยเรายึดจับในพระธรรมในบทนำนี้แล้วเราจะเข้าสู่เนื้อหาด้วยกัน 오늘 17장의 말씀의 시작은요. จุดเริ่มต้นของพระวจนะในบทที่ 17 ของวันนี้นะครับ 하나님께서 아브라함에게 이스마엘이라는 자식을 주시고 พระเจ้าทรงมอบลูกให้แก่อับราฮัมนะครับที่ชื่อว่าอิสมาเอล 13년 동안 침묵하셨어요. และหลังจากนั้นพระองค์ทรงเงียบตลอด13 ปี 이유는 뭐냐? เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ 그 이스마엘은 하나님이 주시고자 하는 자식이 아니었기 เพราะ 때문입니다. อิสมาเอลไม่ใช่ลูกที่พระเจ้าต้องการที่จะให้ 13년 동안 침묵을 하셨다가 และพระองค์ทรงเงียบตลอด13 ปี 아브라함이 99세 되던 오늘 하나님이 나타나신 거예요. และในวันนี้ที่อับราฮัมอายุ 99 ปี พระเจ้าได้ปรากฏแก่เขา 물론 오늘이라는 건 오늘의 지금 이 말씀 속에 나타나신 겁니다. แน่นอนว่าวันนี้นี่หมายถึงพระวจนะที่เราอ่านไปนะครับ 여러분 하나님이 침묵하셨다가 나타나셨어요. ทุกท่านครับพระเจ้าทรงเงียบและพระองค์ทรงปรากฏตัวครับหลังจากที่พระองค์ทรงเงียบไป 하나님이 13년 동안 침묵하셨다고 아무 말씀 안 하신 겁니까? แล้วการที่พระองค์ทรงเงียบ13 ปีหมายความว่าพระเจ้าไม่ได้ตรัสอะไรเลยหรือเปล่าครับ 여러분 때로는요 침묵이요 ทุกท่านครับในบางครั้งการเงียบ 그 침묵 속에 진짜 하나님이 하시고자 하는 말씀이 있다는 거예요. ในการเงียบของพระเจ้านั้นมีสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะตัดแก่เราจริงๆอยู่ครับ 침묵은 말이 없는 게 เพราะ 아니에요. การเงียบไม่ใช่การไม่พูด 중요한 말을 마음에 담고 있는 แต่มัน 겁니다. คือการเอาคำที่สำคัญใส่ไว้ในใจต่างหาก 예수님은 13년 동안 아브라함 가문을 위해서 때를 보고 기다리신 거예요. นั่นหมายความว่าเพื่อสายตระกูลของอับราฮัมพระเจ้าทรงเงียบและรอคอยเพื่อให้ตระกูลของเขาพร้อม 하나님은 하나님의 때에 일을 하시는 นั่นหมาย 거예요. ความว่าพระเจ้าจะทรงทำการงานในวาระของพระเจ้า 문제는 우리가 자꾸 우리의 때를 얘기하는 แต่ 거니까 ปัญหา 문제인 มันอยู่ตรง 겁니다. นี้ครับว่าเราชอบมองแต่วาระของตนเอง
우리가 원하는 때에 우리의 것이 이루어지면 안 되는 거예요. ในเวลาที่เราต้องการสิ่งที่เราต้องการจะเกิดขึ้นมันไม่ได้ครับ 하나님의 때에 하나님의 것이 이루어져야 되는 거예요. แต่สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นคือในเวลาของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จต่างหากที่สำคัญกว่า 중요한 것은 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญแล้วคืออะไร 하나님의 때는 반드시 이루어진다는 วา 겁니다. ระของพระเจ้านั้นจะสำเร็จอย่างแน่นอน 그래서 하나님의 그 침묵은 아브라함 가문을 위해서 기다려 주시고 보고 계신 거예요. เพราะฉะนั้นการทรงเงียบของพระเจ้านั้นคือการที่พระเจ้าทรงรอคอยและให้เวลากับอับราฮัม 다른 말로 하면 잊지 않고 계셨다는 หรือ 겁니다. ถ้าพูดใหม่ก็คือพระเจ้าไม่ได้ลืมครับ 그래서 하나님이 침묵하는 그 시간이 아브라함에게는 어떤 นั้น 시간이었냐? เวลาที่พระเจ้าทรงเงียบสำหรับอับราฮัมแล้วมันคือเวลาแบบไหน 아브라함에게는요 สำหรับอับราฮัมนะครับ 연단의 มัน 시간입니다. คือเวลาที่เขาจะถูกขัดเกลาครับ 하나님은 누군가를 쓰시기 위해서 그 사람을 연단시킬 수밖에 없는 거예요. ในการที่พระเจ้าจะใช้ใครบางคนนะครับพระเจ้าต้องขัดเกลาเขาก่อน 연단만큼 하나님은 쓰시기 때문에 그렇습니다. เป็นเพราะว่ายิ่งพระเจ้าขัดเกลาแค่ไหน พระเจ้าก็จะใช้เขาแค่นั้น 그래서 우리에게 문제가 오거나 고난이 올 때 เพราะฉะนั้นในตอนที่มีปัญหาหรือมีความทนทุกข์เข้ามาในชีวิตของเรา 우리는 또 역시 선택을 해야 돼요. เราต้องเลือกอีกแล้วครับ 체념할 것이냐 기다릴 ว่า 것이냐. เราจะยอมแพ้หรือเราจะรอคอย 또 하나님의 침묵은 곧 아브라함의 연단이에요. เพราะฉะนั้นการเงียบของพระเจ้านั้นคือการขัดเกลาสำหรับอับราฮัมครับ 그 연단의 시간을 거쳐서 오늘 하나님이 아브라함에게 말씀하시는 거예요. และโดยผ่านการเวลาของการขัดเกลาแล้วนี้พระเจ้าจึงมาปรากฏแก่อับราฮัม 너는 내 앞에서 행하여 완전하라. ว่าจงดำเนินอยู่ต่อหน้าเราและเป็นคนที่ดีพร้อมภาษาเกาหลีคือเป็นผู้ที่สมบูรณ์นะครับ 여러분 이 땅에 우리 사람들은 완전한 사람이 ทุ 없습니다. กท่านครับในโลกใบนี้ไม่มีมนุษย์คนไหนสมบูรณ์ครับ 근데 하나님이 완전하려는 거예요. แต่พระเจ้ากลับบอกว่าให้ดีพร้อมหรือให้สมบูรณ์ 그것도 명령하시는 거예요. แล้วมากไปกว่านั้นมันเป็นประโยคคำสั่งครับ 그래서 하나님의 강력한 นั่น 의지예요. หมายความว่ามันมีน้ำพระทัยอันแรงกล้าของพระเจ้าอยู่ในคำสั่งนี้ 그 증거는 그거는 무슨 의미냐? 하나님만이 완전하시다는 거예요. หมายความว่าอะไรหมายความว่ามีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่สมบูรณ์ 우리가 완전하지 못한데 เราไม่สามารถสมบูรณ์ได้ 우리가 그 어떤 누구에게 완전하라고 얘기할 수 แล้วเรา 있겠습니까? จะไปบอกใครครับว่าคุณต้องสมบูรณ์ได้ไหมล่ะครับ 근데 하나님은 완전하시기 แต่ 때문에 เพราะพระเจ้าสมบูรณ์ 하나님이 택한 자에게 완전하라는 거예요. พระเจ้าจึงตรัสแก่ผู้ที่พระองค์ทรงเลือกว่าจงสมบูรณ์ 그 기준도 내 앞에서 แล้วมาตรฐานคือต่อหน้าเราครับ 하나님 앞에서지요. ต่อหน้าพระเจ้า 결코 이 세상 앞에서 우리는요. เพราะว่าต่อหน้าโลกใบนี้นะครับ 세상 앞에서와 사람 앞에서는 우리는 완전해질 수가 없어요. ต่อหน้าโลกและต่อหน้ามนุษย์เราไม่สามารถสมบูรณ์ได้ครับ 완전하신 하나님과 그 완전하신 하나님 앞에서만 우리는 완전해질 수 있다는 เรา 겁니다. สามารถสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ต่อหน้าพระเจ้าผู้ทรงสมบูรณ์ 그 말씀 후에 하신 말씀이 뭐냐? และหลังจากนั้นพระองค์ทรงตรัสว่าอะไรครับ 그 약속에 대해서 말씀하신 พ 거예요. ระองค์ทรงตรัสถึงพระสัญญาของพระเจ้าครับ 오늘 본문에서의 말씀 또한 새롭게 말씀하시는 것이 아니라 반복해서 계속 하시는 เพราะ 말씀이에요. ฉะนั้นพระสัญญาที่พระเจ้าทรงมอบให้ในวันนี้ไม่ใช่พระสัญญาที่พระองค์ทรงพูดใหม่นะครับแต่พระองค์ทรงพูดเรื่องเดิมอย่างซ้ำ 같은 내용을 숫자로 따지면 네 번째 하시는 ๆถ้า 말씀입니다. เอาเนื้อหาเดียวกันนะครับแล้วเรามาพูดเป็นจำนวนครั้งเนี่ยนี่เป็นรอบที่ 4 ที่พระเจ้าให้สัญญาแล้ว 그 반복해서 하시는 말씀은요. แล้วพระวจนะที่พระองค์ทรงตรัสแบบซ้ำๆนะครับ 그 약속인데 그 약속은 영원한 약속이에요. นั่นหมายความว่านั่นคือพระสัญญาแต่เป็นพระสัญญาอันเป็นนิรันดร์ 그래서 이 영원한 약속은 처음부터 하신 약속이에요. เพราะฉะนั้นพระสัญญาอันเป็นนิรันดร์นั้นเป็นพระสัญญาที่พระองค์ทรงให้ตั้งแต่แรกครับ 변함이 없는 약속이에요. เป็นพระสัญญาที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง 하나님 입장에서는 이미 성취된 และ 약속이고 ในมุมของพระเจ้านี่คือพันธสัญญาที่สำเร็จไปแล้ว 이 말씀을 받은 자들에게는 성취될 약속이에요. และแก่ผู้ที่รับพันธสัญญานี้หรือพระสัญญานี้คือพระสัญญาที่จะสำเร็จแน่นอน 그 약속의 내용은 땅과 민족과 메시아입니다. แล้วเนื้อหาของพระสัญญานี้คือแผ่นดินพระเมสสิยาครับ 그래서 그 땅에서 ในแผ่นดินนั้น 민족적으로 เข้าสู่ประชาชาติ 그리스도 안에서 번성할 거라는 거예요. และจะมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในพระเยซูคริสต์ 여러분 하나님이 우리에게 복을 주셨는데 어떤 복을 주셨느냐? ทุกท่านครับพระเจ้าทรงมอบพระพรให้กับเรา แต่เป็นพระพรแบบไหน 번성의 복을 พระ 주셨어요. พรแห่งความเจริญรุ่งเรืองครับ 하나님이 복 주시면 แล้วถ้าพระเจ้าให้พระพร 당연히 우리는 번성의 복을 받아야 돼요. งั้นเรื่องที่แน่นอนคือเราต้องรับพระพรของการ
물론 ความรุ่งเรืองครับ 이 번성은 영적인 번성과 육신적인 번성이 같이 있는 겁니다. แน่นอนครับว่าความเจริญรุ่งเรืองนั้นมีทั้งฝ่ายวิญญาณและเนื้อหนังในเวลาเดียวกัน 근데요, 이 번성 육신적인 번성이 있기 전에 무슨 뭐가 있느냐? แต่ก่อนที่จะมีพระพรแห่งการความรุ่งเรืองนี้นะครับก่อนหน้านั้นจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ 그 이전에 있는 것이 สิ่ง 고난입니다. ที่อยู่ก่อนหน้านั้นคือความทนทุกข์ครับ 그래서 번성이 축복이라면은요, เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียกว่าความรุ่งเรืองคือพระพร 고난은 준비된 축복이에요. ความทนทุกข์คือพระพรที่ถูกเตรียมไว้ 왜냐? 고난을 거쳐서 번성된 복을 받기 때문에 เพราะพระ 그렇습니다. พรของความรุ่งเรืองนั้นจะเกิดขึ้นหลังจากที่ผ่านพระพรแห่งการทนทุกข์แล้ว 근데 감사하게도 แต่สิ่งที่น่าขอบพระคุณคือ 출애굽기 20장 4절 5절은 말씀하고 계세요. ในพระธรรมอพยพบทที่ 20 ข้อ 4 ข้อ 5 ตัดไว้อย่างชัดเจนครับ 나를 사랑하고 나의 계명을 사랑하는 자에게는 ผู้ที่รักเราและตามบัญญัติของเรา 천대의 복을 주시겠다는 เรา 거예요. จะอวยพร1,000 เท่า 나를 미워하는 자에게는 แต่ผู้ที่เกลียดเรา 3, 4대 저주를 주시겠다는 거예요. พระองค์จะทรงสาปแช่ง 3-4 ชั่วอายุคน 저와 여러분들이 하나님을 믿기 전에요, งั้นก่อนที่เราจะเชื่อพระเจ้าครับ 크게 하나님을 미워했습니까? เราเคยเกลียดพระเจ้าแบบรุนแรงไหมครับ 저는 하나님을 믿진 않았지만 믿지 않을 때도 그렇게 미워하지는 않았어요. สำหรับอาจารย์ไม่เคยเชื่อพระเจ้า แล้วก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้รังเกียจพระเจ้าด้วย 근데 그 미워함이 뭐냐? แต่ความรังเกียจในหน้าที่นี้คืออะไรรู้ไหมครับ 이게 우상을 섬기는 게 하나님을 미워하는 การ 겁니다. นมัสการลูกเคารพคือการเกลียดพระเจ้า 근데 그렇게 하나님을 미워했음에도 불구하고 แล้วถึงแม้ว่าเราจะเกลียดพระเจ้าแบบนั้น 감사한 건 그 죄가 แต่สิ่งที่น่าขอบพระคุณคือบาปนั้น 그 저주가 3, 4대에 그쳤다는 거예요. คำสาปแช่งเหล่านั้นมันจะจบลงแค่ 3-4 ชั่วอายุคน 만약에 그 저주가 그치지 않았다면 ถ้าลองคิดดูครับว่าถ้าคำสาปแช่งนั้นมันไม่จบที่ 3-4 ชั่วอายุคน 제가 구원받을 수도 없고 여러분들을 만날 수도 없었던 อาจารย์ 거죠. ก็คงไม่ได้รับความรอดและไม่ได้เจอกับเราณตอนนี้ 하나님은 감사한 거지요. งั้นมันเป็นเรื่องที่น่าขอบพระคุณครับ 죄에 대한 저주는 3, 4대로 끝나게 하시고 คำสาปแช่งของความบาปจบลงแค่ 3-4 ชั่วอายุคน 하나님을 믿고 따르는 자에게는 그 복을 1000대까지 주신다니 얼마나 감사한 แต่ 겁니까? ผู้ที่รักษาและผู้ที่เชื่อในพระเจ้า พระองค์จะทรงให้พระพรแก่พวกเขา1,000 ชั่วอายุคน 근데 오늘 그 약속을 이행하는 데 있어서 조건이 뭐냐? แต่ว่าในการที่เราจะเข้าใจสิ่งนี้อะไรคือเงื่อนไขทราบไหมครับ 아브라함의 믿음을 보니까 계속해서 보면 기다리는 ถ้าเรา 믿음이에요. ดูความเชื่อของอับราฮัมนะครับพอดูดีๆแล้วมันคือความเชื่อในการรอคอยครับ 하나님은 어차피 주실 거면 빨리 주시지. ไหนๆพระเจ้าก็ให้แล้วทำไมพระเจ้าไม่รีบให้แล้วจบไป 결과적으로 아브라함이 받은 응답은 25년 만에 받게 되는 응답이에요. เพราะว่าคำตอบที่อับราฮัมได้รับนะครับใช้เวลา 25 ปี 전능하신 하나님이 왜 이렇게 기간을 길게 พ 잡으실까? ระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ทำไมใช้เวลานานจัง 왜 기다리게 하실까? ทำไมพระเจ้าต้องให้รอ 이유는요, เหตุผลนะครับ 미래를 위한 겁니다. เพื่ออนาคตครับ 아브라함이 그 하나님의 약속의 응답을 기다린 것처럼 เหมือนกับที่อับราฮัมรอคอยในคำตอบที่พระเจ้าจะทรงมอบให้ 구약 시대의 모든 사람들의 믿음은 기다리는 믿음이었어요. ความเชื่อของทุกคนในพระคัมภีร์เดิมนะครับคือความเชื่อในการรอคอย 무엇을 기다렸느냐? แล้วเขารอคอยอะไรครับ 초림의 예수님을 기다린 เขารอ 겁니다. คอยพระเยซูที่จะเสด็จมาครั้งแรก 그럼 저와 여러분들은 지금 우리의 믿음은, งั้นความเชื่อของเราในยุคนี้ในสมัยนี้แหละครับ 우리의 기다림은 무엇을 위한 거죠? การรอคอยของเรามีไว้เพื่ออะไรล่ะครับ 당연히 우리는 งั้นมันแน่นอนอยู่แล้วที่เรานั้น 재림을 기다리는 จะรอ 거예요. คอยในการเสด็จกลับมาครั้งที่ 그 믿음이, 2และความเชื่อนั้น 그 기다림이 우리를 지켜주는 และ 겁니다. การรอคอยนั้นจะปกป้องรักษาเราไว้ครับ 그래서 우리는 그 약속을 지금 기다리고 있는 เพราะฉะนั้น 거예요. เรารอคอยพระสัญญานี้อยู่ 다시 말하면 그 약속을 믿고 หรือถ้าพูดใหม่ก็คือเราเชื่อในพระสัญญานั้น 살아가고 있는 และ 거예요. ดำเนินชีวิตอยู่ 그 약속이 저와 여러분들을 지켜주시는 และพ 거예요. ระสัญญานั้นปกป้องชีวิตของเราอยู่ 그 믿음으로 우리가 이 세상을 승리하는 และโด 거예요. ยความเชื่อนั้นเราจึงมีชัยชนะต่อโลก 반대로 얘기하면 ถ้าพูดกลับกันนะครับ 이 세상의 사람들은 คนในโลกใบนี้ 그 약속, 그 믿음이 없고 เขาไม่มีความเชื่อไม่รู้จักพระสัญญานั้น 기다리지 못하기 때문에 다른 것을 찾아 나서는 และ 겁니다. เขารอไม่ได้เขาจึงตามหาอย่างอื่นครับ 근데 세 번째로요, 이 약속을
위한 관계가 정립이 돼야 되는 거예요. แล้วในข้อที่3ครับการสร้างความสัมพันธ์เพื่อพระสัญญา 하나님은 이 약속을 주시고 พระเจ้าทรงให้พระสัญญานี้ 그 약속을 이루어 가시기 위해서 관계를 정립시켜 และ 주셨어요. เพื่อที่จะให้พระสัญญานี้ดำรงอยู่ต่อไปพระองค์จึงสร้างความสัมพันธ์ใหม่ครับ 어떻게 관계를 정립시켜 และ 주셨느냐? พระองค์ทรงสร้างความสัมพันธ์อย่างไร 아브라함으로 이름을 바꿔 พระ 주셨어요. องค์ทรงเปลี่ยนชื่ออับรามเป็นอับราฮัมครับ 여러분 아브라함의 뜻은요. ทุกท่านครับความหมายของชื่ออับรามนะครับ 높으신 아버지, 족장의 아버지예요. คือพ่อผู้สูงส่งและพ่อของบรรดาหัวหน้าเผ่าครับ 여러분 이름은 높으신 아버지고 족장의 아버지인데 ทุกท่านครับชื่อของเขาเนี่ยคือพ่อผู้สูงส่ง พ่อของบรรดาหัวหน้าเผ่า 자식이 없었어요. แต่ไม่มีลูกครับ 그런 아브라함한테 อับรามที่เป็นแบบนั้น 하나님이 약속의 자녀를 주겠다고 하시면서 พระเจ้ากลับตรัสแก่เขาว่าจะมอบบุตรแห่งพระสัญญาให้ 이제는 족장의 아비의 수준이 아니라 열국의 아비라는 이름을 주신 거예요. และให้เปลี่ยนชื่อของเขากลายเป็นบิดาของหลายประชาชาติครับ 마찬가지로 아내인 사라에게도 이름을 바꿔 주신 거예요. และกับนางซาลายพระองค์ก็ทรงเปลี่ยนชื่อให้กับเขาเช่นกัน 사라의 이름은요. ชื่อของนางซาลายนะครับ 그 뜻은 공주예요. ความหมายของเขาคือเจ้าหญิงนะครับ 보통 공주를 이쁜 사람을 두고 우리가 공주 같다고 ปก 얘기하잖아요. ติเราเรียกเจ้าหญิงเวลาพูดว่าคนนี้เขาสวยเราก็จะเรียกเขาว่าเหมือนเจ้าหญิงเลยถูกไหมครับ 사라가 이름만큼은 이뻤던 것 ก็หมาย 같아요. ความว่าซาลายก็น่าจะสวยตามชื่อของเขา 그 모든 이의 공주였는데 และเขาที่เคยเป็นเจ้าหญิงของทุกคน 그 사라의 이름을 사라로 바꿨어요. พระองค์ทรงเปลี่ยนชื่อของซาลายเป็นซาลาครับ 모든 이의 공주에서 เปลี่ยนจากเจ้าหญิงของทุกคน 열국의 어머니로 바꿔주신 กลาย 거예요. เป็นมารดาของบรรดาประชาชาติ 스스로 나는 아이를 낳을 수 없다라고 인정하고 หญิงคนนั้นที่ยอมรับว่าตัวเองไม่สามารถตั้งท้องได้ 그 사실을 믿어서 자기 종을 남편한테 주기까지 한 그 사라에게 하나님이 다시 말씀하시는 และ 거예요. กับซาลายที่เชื่อในความเป็นจริงมากกว่าพระเจ้าที่มอบผู้รับคนรับใช้ของเขาให้เป็นภรรยาของสามีตนเอง พระเจ้ากลับให้พระสัญญาใหม่กับเขา 사례를 사라로요. เปลี่ยนจากซาลายเป็นนางซาลา 근데 여기는 단순하게 이름을 바꿔서 그 뜻의 의미를 둔 정도만이 แต่ว่า 아닙니다. ในตรงนี้นะครับในการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่ความหมายเท่านั้นครับที่มีความสำคัญ 이걸 히브리어로 이렇게 하면요. ถ้าดูเป็นภาษาฮิบรูนะครับ 그 이름을 바꿀 때 ในตอนเปลี่ยนชื่อเนี่ย 바꾸는 그 단어 속에 ในคำศัพท์ที่เปลี่ยนชื่อนะครับ 그 하나님의 숨결이라는 뜻의 단어가 들어가요. มีตัวอักษรที่แปลว่าลมปราณของพระเจ้าเนี่ยเข้าไปอยู่ระหว่างชื่อของเขา 하나님이 우리 인간을 창조하실 때 ในตอนที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ 육신을 흙으로 짓고 พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ด้วยดิน 거기에 생기 และระบายลมปราณของพระ 곧 เจ้า 하나님의 숨결을 부어 주셔서 생명을 만드신 และ 것처럼 กลายเป็นผู้ที่มีชีวิต เช่นเดียวกัน 그 이름 속에 그 의미가 포함되어 있는 거예요. ในชื่อของพวกเขาที่ถูกเปลี่ยนนั้นมีความหมายนี้ซ่อนอยู่ด้วยเช่นกันครับ 그래서 하나님의 숨결을 주신 เพ 것처럼 ราะฉะนั้นเหมือนกับที่พระเจ้าทรงให้ลมหายใจของพระองค์แก่พวกเขา 그 얘기는 단순하게 아브라함으로 끝나는 얘기가 아닙니다. แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่อับราฮัมนะครับ 그 얘기는 곧 앞으로 있을 성령의 임재를 의미하는 เพราะ 거예요. มันมีความหมายของการสถิตอยู่ร่วมด้วยของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเกิดขึ้นในยุคพระคัมภีร์ใหม่ 여러분 생명의 의미는 또 다른 의미는 성령이기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าลมหายใจหรือลมปราณของพระเจ้ามีอีกความหมายหนึ่งว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 그래서 여러분 구약과 신약은 늘 그래서 같이 가는 거예요. นั่นเป็นเหตุผลที่พระคัมภีร์ใหม่และพระคัมภีร์เดิมนั้นต้องไปด้วยกัน 구약은 예언이고 신약은 성취고 เพราะพระคัมภีร์เดิมนั้นคือการพยากรณ์และพระคัมภีร์ใหม่คือสำเร็จ 구약은 모형이요 그림자고 และพระคัมภีร์เดิมนั้นคือแบบจำลองและเป็นเงา 신약은 원형이요 แต่พระ 실제예요. พระคัมภีร์ใหม่คือความเป็นจริงและของจริงที่มา 그래서 우리는 신약에서도 그 증거를 보지 เพ 않았습니까? ราะฉะนั้นในพระคัมภีร์ใหม่เราก็ได้เห็นหลักฐานมากมายถูกไหมครับ 요나의 아들 시몬이 베드로가 된 거예요. กับซีโมนบุตรโยนาถูกเปลี่ยนไปเป็นเปโตร 고기잡이 어부 시몬이 ซีโมนที่เป็นคนชาวประมง 예수님의 제자 베드로가 된 ได้ถูก 거예요. เปลี่ยนเป็นสาวกศิษย์เอกอย่างเปโตร 예수 믿는 자를 잡아 죽이려고 했던 그 사울이 ซาโลที่ไล่ฆ่าผู้ที่เชื่อ 전도자 바울로 바뀐 ได้ถูก 거예요. เปลี่ยนเป็นนักประกาศเปาโล 다시 말하면 완전한 믿음의 시작이 되는 겁니다. นั่นหมายความว่านั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อที่สมบูรณ์ครับ 그래서요
우리한테 생명이 들어와야 돼요. ทุกท่านครับสำหรับเราต้องมีลมหายใจของพระเจ้า 우리에게 성령이 충만해져야 เรา 돼요. ต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 그때부터 우리는 ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ 내가 바뀌는 것이 아니라 그 성령이 나를 바꾸어 주시는 ที่ไม่ 겁니다. ใช่เราเปลี่ยนด้วยตัวเราเองแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรานั้นจะทรงเปลี่ยนเรา 그래서 우리가요 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วนะครับ 결론을 말씀을 드리면 ในบทสรุปครับ 하나님이 우리에게 요구하시는 건 다른 것이 있는 것이 아니에요. สิ่งที่พระเจ้าต้องการแก่เราไม่ใช่อย่างอื่นครับ 전능하신 하나님이 피조물인 우리에게 원하시는 건 한 가지밖에 พ 없습니다. ระเจ้าทรงผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ต้องการแก่เราที่เป็นสิ่งทรงสร้างมีแค่อย่างเดียวครับ 믿음이에요. ความเชื่อครับ 그것도 하나님이 은혜로 선물로 주시는 믿음이에요. และความเชื่อนี้ก็เป็นความเชื่อที่พระเจ้ามอบให้เป็นพระคุณและของขวัญด้วย 그래서 먼저 설명한 것이 뭐냐? เพราะฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่อธิบายไปก่อนครับว่า 하나님이 아브라함을 믿음의 조상으로 세운 거예요. พระเจ้าเลือกให้อับราฮัมเป็นบิดาแห่งความเชื่อ 여러분 아브라함이 굉장한 믿음을 가진 것 같지만요. ทุกท่านครับเราอาจจะมองเห็นว่าอับราฮัมมีความเชื่อใหญ่โตและยิ่งใหญ่นะครับ 하나님은 가장 완전하지 못한 자를 แต่สำหรับพระเจ้าแล้ว 선택하신 거예요. พระเจ้ากลับเลือกผู้ที่ไม่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ 당시에 많은 사람이 있었지만 ในยุคสมัยนั้นมีผู้คนมากมาย 완전하지 못한 상태에 있었던 아브라함을 하나님은 선택하셔서 แต่พระเจ้ากลับเลือกอับราฮัมที่อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ที่สุด 그 사람을 완전한 자로 삼으신 거예요. และให้เขากลายเป็นผู้ที่สมบูรณ์ 왜냐? ทำไมรู้ไหมครับ 아까도 말씀드렸지만 하나님만이 사람을 완전케 하실 수 있기 때문에 เหมือนกับ 그렇습니다. ที่พูดไปในบทนำนะครับว่ามีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้มนุษย์สมบูรณ์ได้ 반대로 กลับกันครับ 여기서 중요한 것은 뭐냐? สิ่งที่สำคัญในความจริงในเรื่องนี้คืออะไรทราบไหม 하나님은 완전하지 못한 자를 완전케 하시는 분이에요. พระเจ้าเป็นผู้ที่สามารถทำให้ผู้ที่ไม่สมบูรณ์กลายเป็นผู้ที่สมบูรณ์ได้ 근데 반대로 완전하다고 하는 자를 완전할 수 없는데 완전하다고 착각하는 자를 완전하지 못하게 만들 수 있는 분이 하나님이라는 แต่ 거예요. กลับกันผู้ที่สามารถทำให้คนที่คิดว่าตนเองสมบูรณ์ กลายเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ได้ ก็เป็นพระเจ้าเช่นกัน 그래서 그 증거로 เพราะฉะนั้นหลักฐานนะครับ 가장 높은 자를 พระองค์จึงให้ผู้ที่อยู่สูงสุด 가장 낮은 모습으로 보내신 분이 그리스도예요. กลับมาในสภาพที่ต่ำต้อยที่สุด นั่นก็คือพระเยซูคริสต์ครับ 그리고 그 가장 낮은 모습으로 오신 그 그리스도를 통해서 최고의 영광을 받으신 거예요. และโดยผ่านพระคริสต์ผู้ทรงมาในสภาพที่ต่ำต้อยที่สุด พระองค์ได้รับเกียรติสูงสุดเช่นกันครับ 그래서요. เพราะฉะนั้น 가장 높은 자인데 가장 낮은 모습으로 보내심을 받은 분이 그리스도예요. ผู้ที่ถูกส่งโดยผู้ที่สูงสุดที่ถูกส่งมาในสภาพที่ต่ำต้อยที่สุดนั่นคือพระเยซูคริสต์ 또 그리스도가 이 땅에 오셔서 하시고자 하는 그 이 목표는 뭐냐? งั้นเป้าหมายที่พระเยซูคริสต์ต้องการที่จะมาบนแผ่นดินนี้คืออะไรรู้ไหมครับ 하나님이신 그리스도가 하나님으로부터 보내심을 받은 것처럼 เหมือนกับที่พระเยซูได้รับการส่งมาโดยพระเจ้า 이 세상에 오신 그 그리스도가 우리를 선택하셔서 พระคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาทรงเลือกเรา 우리에게 복음을 주시고 และให้ข่าวประเสริฐแก่เรา 우리를 가르쳐 주시고 치유하셔서 ทรงสอนเราทรงเยียวยาเรา 우리를 또 세상 가운데 보내시는 거예요. และส่งเราออกไปสู่โลกอีกครั้ง 그래서 우리가 그 예수님을 따라간다는 것은 뭐냐? เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าเราตามพระเยซูคริสต์เนี่ยมันหมายความว่ายังไง 그리스도가 하나님으로부터 보내심을 받은 것처럼 เหมือนกับที่พระเยซูได้รับการส่งมาจากพระเจ้า 우리를 보낼 때 그 말씀에 순종하는 것이 그리스도를 따르는 ในต 삶이에요. อนที่พระองค์ส่งเราออกไปเราตามด้วยความเชื่อนั่นแหละครับคือการติดตามพระคริสต์ 그래서 우리를 그냥 현장으로 보내는 게 아니라 우리로 하여금 완전케 하는 믿음을 주셔서 현장으로 보내는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้ส่งเราไปทุ่งนาเฉยๆครับแต่ก่อนที่พระองค์จะส่งเราไป พระองค์ทรงมอบความเชื่อที่สมบูรณ์ให้กับเราก่อน และค่อยส่งเราออกไป 믿음은 믿음인데 완전케 하는 믿음이 뭐냐? ความเชื่อก็คือความเชื่อแต่ความเชื่อที่ทำให้สมบูรณ์เนี่ยมันหมายความว่ายังไง 여러분 믿음은 들음에서 나요. ทุกท่านครับความเชื่อเกิดจากการได้ยิน 근데 듣기 전에 먼저 보아야 될 것이 있어요. แต่ก่อนจะได้ยินมีสิ่งที่เราต้องเห็นครับ 여러분들이 자연을 통해서 믿음을 봐야 돼요. โดยผ่านธรรมชาติเราต้องมองเห็นความเชื่อนะครับ 우리 아까 찬양했죠. เมื่อกี้เราสรรเสริญไป 하나님의 천지 창조를 우리가 아까 찬양할 때 들으셨죠? ในตอนที่ 하셨죠? เราสรรเสริญเราก็ได้เห็นถึงสิ่งทรงสร้างที่พระเจ้าทรงสร้าง 이 땅의 모든 자연이
ทุกธรรมชาติที่ถูกสร้างมาในโลกนี้ 누구에 의해서 만들어진 ถูกสร้าง 겁니까? ผ่านใครครับ 여러분들이 질문을 안 하면요, ถ้าเราไม่ตั้งคำถาม 그냥 자연은 자연이에요. ธรรมชาติก็จะเป็นแค่ธรรมชาติครับ 근데 여러분들이 진짜 자연을 보면서 질문을 แต่ 하시면 ถ้าเรามองไปที่ธรรมชาติแล้วมีการตั้งคำถามจริง 과연 이 땅의 모든 자연 만물이 어디서부터 왔냐 ๆ 이거예요. เราก็จะตั้งคำถามได้ครับว่าทุกสิ่งและทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้มาจากไหน 여러분 질문을 ทุ 해야죠. กท่านเราต้องมีคำถามครับ 질문을 안 하니까 그냥 사는 เพราะเรา 겁니다. ไม่มีคำถามเราเลยใช้ชีวิตไปวันๆครับ 질문을 하시면 답이 있게 돼 ถ้าเรา 있어요. มีการตั้งคำถามเราจะมีคำตอบ 그 자연 만물을 통해서 우리는 하나님을 보는 และโดย 거예요. ผ่านธรรมชาติและทุกสรรพสิ่งเนี่ยแหละครับเราจะมองเห็นพระเจ้า 또 우리는 누굴 통해서 하나님을 볼 수 และ 있느냐? เราจะมองเห็นพระเจ้าได้โดยผ่านใครอีกครับ 사람을 통해서 보는 โดย 거예요. ผ่านมนุษย์ครับ 아무런 능력이 없이 보였던, 힘이 없이 보였던 사람들을 택해서 하나님이 강한 자로 만들어가는 그 성경의 내용을 보면서 우리가 하나님을 보는 โด 거예요. ยผ่านการมองเห็นบุคคลในพระคัมภีร์ที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอำนาจไม่มีอะไรเลย แต่พระเจ้ากลับใช้พวกเขาให้กลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เราสามารถมองเห็นพระเจ้าได้โดยผ่านชีวิตของพวกเขาครับ 우리가 아브라함의 그 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계라고 나오는 그 마태복음 1장 속에 나오는 그 여자 5명의 족보를 보면서 우리가 하나님의 능력을 보는 거예요. เรามองเห็นฤทธานุภาพของพระเจ้าโดยผ่านเราลำดับพงศ์พันธ์ในมัทธิวบทที่1ถึงหญิงทั้ง5คนนี้เราก็มองเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 또 예수님이 이 땅에 오셔가지고 일으키신 많은 사건을 보면서 우리는 하나님을 보는 거예요. แล้วเรามองเห็นพระเจ้าโดยผ่านเหตุการณ์ต่างๆที่พระเยซูทรงทำไว้ 어떻게 여러분 떡 5개 병 고기 2마리로 5천 명이 먹고도 남은 그걸 만들 수가 ทุก 있습니까? ท่านครับขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวกิน 5,000 คนอิ่มมันเป็นไปได้ไหมครับ 지금 과학이 아무리 발전했어도 ไม่ว่าวิทยาศาสตร์จะก้าวหน้าไปแค่ไหน 그 기적을 일으키는 적이 본 적이 없잖아요. เรายังไม่เคยเห็นมีใครทำได้ถูกไหมครับ 또 여러분들이 질문을 했다면 답이 있을 งั้น 겁니다. ถ้าเราตั้งคำถามแล้วเราก็จะมีคำตอบ 저는 질문해봤거든요. อาจารย์เคยถามนะครับ 제 답은 그거예요. คำตอบของอาจารย์ที่ได้คืออันนี้ 제가 질문했을 때 얻은 답은 ในตอนที่อาจารย์ตั้งคำถามแล้วได้รับคำตอบคือเรื่องนี้ครับ 그 예수님이 하나님인데 ก็เพราะพระเยซูเป็นพระเจ้า 천지를 창조하신 하나님이 เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดิน 무엇은 못하겠습니까? แล้วพระองค์จะทำอะไรไม่ได้บ้าง 바다 위를 걸어갈 정도가 아니라 เดินบนทะเล 바다 위를 날아가실 수도 있고 จริงๆพระองค์ไม่เดินพระองค์เลือกบินยังได้เลยครับ 뛰어가실 수도 있고 หรือวิ่งก็ได้ 질문하면 답이 나오는 ถ้าเราตั้ง 거지요. คำถามเราจะมีคำตอบ 저와 여러분들은 눈이 있기 때문에 สำหรับเรามีตาถูกไหมครับ 듣는 것이 중요한데 먼저 보는 거예요. สิ่งที่การฟังเป็นสิ่งที่สำคัญแต่เราต้องเห็นด้วย 정확하게 얘기하면 ถ้าพูดได้ชัดเจนเลยนะครับ 여러분들이 질문 없이 보면 그냥 보는 ถ้า 겁니다. เราดูเฉยๆโดยไม่ตั้งคำถามมันคือแค่การดูครับ 여러분들이 질문을 하면 แต่ถ้าเราตั้งคำถาม 그때는 보는 것이 아니라 보이는 มันจะ 것이에요. ไม่ใช่การดูอีกต่อไปครับมันจะเป็นการมองเห็น 여러분이 듣는 것도 การ 마찬가지입니다. ฟังของเราก็เช่นกันครับ 우리가 듣는 믿음이 있어야 เราต้อ 되는데요. งมีความเชื่อที่ได้ยิน 듣는 것은 แต่การฟังนั้น 우리가 귀가 있으니까 누구나 다 들어요. เพราะเรามีหูทุกคนได้ฟังหมดครับ 근데 듣는 거와 들리는 것은 달라요. แต่การฟังกับการได้ยินมันไม่เหมือนกัน 듣는 것은 모든 사람이 듣는 걸 들을 수 있는 การ 거지만 ฟังคือทุกคนนั่งอยู่ก็ฟังได้ 들리는 건요. แต่การได้ยินจริงๆนะครับ 선택받은 자, คือผู้ที่ถูกเลือก 집중하는 자에게만 들리는 게 들리는 거예요. และผู้ที่จดจ่อเท่านั้นถึงจะได้ยินจริง 똑같이 들었는데 ๆ ฟังเหมือนกัน 누구는 듣고 누구는 들리는 거예요. แต่ใครบางคนแค่ฟังใครบางคนได้ยิน 그 차이가 뭐냐? ความแตกต่างอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ 여러분 누군가한테 여러분이 하시고자 하는 말씀이 있을 때 ทุกท่านครับเวลาที่เรามีเรื่องอยากจะพูดกับใครบางคน 보통은 일반적으로 그냥 ป 얘기하겠죠. กติเราก็ควรจะพูดคุยปกติถูกไหมครับ 근데 정말 중요한 말씀을 แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก 중요한 자에게 할 때 ๆ และพูดกับคนที่สำคัญด้วย 그냥 얘기하지 เรา 않잖아요. จะไม่พูดเฉย 불러다가 듣게끔 하잖아요. ๆ เราจะเรียกเขามาและให้เขาได้ยินจริง 여러분 하나님의 말씀이 ๆ ทุกท่านครับพระวจนะคำของพระเจ้า 여러분들한테 듣는 수준이 되면 안 สำหรับ 됩니다. เราอย่าให้พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นเพียงแค่ระดับของการได้ฟังครับ 듣는 수준의 말씀으로는 여러분의 믿음이 되지 않고 힘이 되지 เพราะ 않아요. แค่การฟังพระวจนะมันไม่ได้เป็นกำลังและไม่เป็นฤทธานุภาพของเรา 어느 날부터 들리기 시작해야 แต่ 됩니다. ตั้งแต่วันหนึ่งครับมันต้องได้ยินพระวจนะจริง 들리기 시작한다는 얘기가 뭐냐? ๆและการที่เราบอกว่าเราเริ่มได้ยินแล้วหมายความว่ายังไง
하나님이 여러분들에게 듣게끔 하신다는 หมาย 거예요. ความว่าพระเจ้าจะทรงทำให้เราได้ยินได้ 어떻게 해야 하나님이 듣게끔 하시느냐? งั้นเราต้องทำยังไงครับเพื่อให้เราสามารถได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า 여러분들의 중심이에요. ศูนย์กลางใจเราครับ 내가 듣고자 하면 ถ้าเราต้องการที่จะได้ยิน 내가 진짜 듣지 않으면 안 된다는 그 중심을 하나님께 보이면 ถ้าเรามีศูนย์กลางใจว่าพระเจ้าถ้าลูกไม่ได้ยินไม่ได้ 하나님은 들리게 하시는 พระเจ้าก็ 거예요. จะให้เราได้ยินครับ 들은 믿음으로는 나를 치유할 수도 없고 แค่ 내게 พระวจ 힘이 นะ 되지도 ที่เรา 않아요. ได้ฟังนะครับมันจะไม่เยียวยาเราและไม่เป็นกำลังแก่เรา 어느 날부터 여러분들에게 이 말씀이 들리기 시작할 때 그 แต่เมื่อพระวจนะเริ่มได้ยินจริง 말씀이 곧 내 마음을 찌르고 ๆพระวจนะนั้นจะทิ่มแทงเข้ามาในใจของเรา 여러분의 가슴을 파고드는 거예요. แล้วจะมุดเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดในใจของเรา 그 믿음이 และความเชื่อนั้นแหละครับ 곧 여러분들의 행동으로 나타나는 จะปรา 겁니다. กฏออกมาเป็นการกระทำของเรา 우리가 갈 수 없는 곳을 어떻게 가지요? เราจะสามารถไปในที่ที่เราไม่เคยไปหรือไม่สามารถไปได้ยังไงครับ 할 수 없는 것을 우리가 어떻게 하지요? เราจะทำในสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้อย่างไรครับ 더 나아가서 죽을 수 없는데 어떻게 우리가 죽을 수 หรือ 있지요? มากไปกว่านั้นเราตายไม่ได้ แต่สามารถตายได้ยังไงครับ 우리 수준으로는 할 수가 ด้วย 없어요. ระดับของเราทำไม่ได้ครับ 그래서 하나님이 우리로 하여금 นั่นเป็นเหตุผล 보게 하시고 듣게 하시는 거예요. ที่พระเจ้าให้เราเห็นและให้เราได้ยิน 그게 보이는 것이고 그게 들리는 것이에요. นั่นแหละครับคือการที่เห็นแล้วและได้ยินแล้วจริง 그 힘이 나를 다른 사람은 다 못 간다는데 나로 하여금 가게끔 하시는 ๆ แล้ว 거예요. กำลังนั้นแหละกำลังจากสิ่งเหล่านี้แหละครับที่ให้เราสามารถไปในที่ที่ไม่มีใครไปได้ 여러분 우리가 지난주에 ทุกท่านครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา 하나님의 은혜로 โดยผ่านพระคุณของพระเจ้า 이제 그렇게 기도했던 그 교회가 부지가 매입이 됐어요. ก็ได้ซื้อที่ดินตามที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าไปแล้วนะครับ 크면 클 수 있고 작으면 작을 수 있지만 1000평입니다. คืออาจจะเรียกว่าใหญ่ก็ใหญ่ได้ อาจจะเรียกว่าเล็กก็เล็กได้นะครับ2 ไร่ 우리가 그 부지를 매입했지만 เราซื้อที่ดินนั้นแล้ว 우리가 해야 될 것은 많아요. แต่สิ่งที่เราต้องทำมีเยอะมากครับ 어떻게 보면 눈에 보이기에는 우리 수준으로 할 수 없을 수도 있어요. ถ้าเราดูในมุมของสายตามนุษย์นะครับเราทำไม่ได้ด้วยซ้ำ 세상적으로 보면 ถ้ามองแบบโลก 부담될 수 있고 มันเป็นเรื่องน่าหนักใจ 감당하기 힘들 수도 มั 있지요. นเป็นเรื่องที่ยากที่จะรับมือไว้ 그래서 하나님께서 우리에게 นั่นเป็นเหตุผลครับที่พระเจ้าเนี่ย 뭘 요구하시는 거냐? 믿음을 요구하시는 ต้อง 거예요. การความเชื่อของเรา 다른 사람은 할 수 없대는데 คนอื่นบอกว่าทำไม่ได้ 아, 하나님이 믿음 주시면 할 수 있다. แต่ถ้าพระเจ้าให้ความเชื่อผมทำได้ 우리 그거 가지고 하는 เรา 겁니다. ทำด้วยความเชื่อนี้แหละครับ 남들은 가지 못한다는데 คนอื่นบอกไปไม่ได้ 제가 제 얘기 조금만 하면 죄송하지만요. ขอโทษนะครับอาจารย์ขอพูดเรื่องส่วนตัวนิดหนึ่ง 제가 한국에서 จากเกาหลี 계속 사역할 수 있었어요. อาจารย์สามารถทำภารกิจที่นั่นต่อได้นะครับ 일본에서도 แล้วที่ญี่ปุ่น 사역하러 갈 수 있었어요. อาจารย์สามารถไปทำภารกิจที่นั่นได้นะครับ 근데 제가 태국을 선택했어요. แต่ว่าอาจารย์เลือกมาไทย 저한테 조금의 믿음이 없었다면 ถ้าอาจารย์ไม่มีความเชื่ออันเล็กน้อยนี้ 준비되어 있는 곳으로 가지 준비 안 된 곳으로 ก็ 왔겠습니까? คงจะไปในที่ที่คุ้นเคยหรือที่ที่ตัวเองรู้จักดี คงไม่มาที่ที่ไม่เคยมาถูกไหมครับ 제 수준으로 온 게 아니라 เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มาด้วยระดับของตัวเอง 하나님이 저에게 은혜를 주신 조그만 믿음으로 온 แต่ 거예요. พระเจ้าทรงให้พระคุณและอาจารย์เริ่มต้นมาที่นี่ด้วยความเชื่ออันเล็กน้อยครับ 여러분 우리는요 완전한 믿음을 가질 수 있는 존재가 아니에요. ทุกท่านครับเราไม่ใช่ตัวตนที่สามารถมีความเชื่อที่สมบูรณ์ได้ 그래서 내가 나를 완전하게 할 수 없어요. เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถทำให้เราสมบูรณ์แบบได้ครับ 그렇다고 해서 내 주변에서 แล้วมันหมายความว่าคนรอบข้างเรา 그럼 누군가 힘 있는 사람이 나를 완전하게 해줄 수 있느냐? และคนมีอำนาจที่อยู่รอบข้างเราทำให้เราสมบูรณ์แบบได้ไหม 그 사람들 또한 완전하게 해줄 수 없어요. คนเหล่านั้นก็ทำให้เราไม่ได้ครับ 왜냐? 그들 또한 완전하지 못하기 เพราะ 때문에 อะไรเพราะพวกเขาก็เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์เช่นกัน 내가 나를 완전하게 할 수 없고 เราไม่สามารถทำให้เราสมบูรณ์แบบได้ 누군가가 나를 완전하게 할 수 แล้ว 없어요. ก็ไม่มีใครทำให้เราสมบูรณ์ได้ 그렇다면 답은 하나지요. นั้นคำตอบจะมีเพียงแค่อย่างเดียว 오직 하나님이겠지요. มีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้น 그래서 우리는 늘 오직이라는 말을 많이 써왔어요. เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าเท่านั้นมาบ่อยมากถูกไหมครับ 다 안 되는데 오직 하나님만, 오직 그리스도만 할 수 있다. ทุกอย่างไม่ได้ แต่มีเพียงแค่พระคริดมีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ 근데 그 오직에는 또 다른 뜻이 있습니다. แต่ในวันนี้ครับคำว่าเท่านั้นเนี่ยมันมีความหมายอื่นอยู่ด้วย 그 또 다른 뜻이 뭐냐? คืออะไรทราบไหมครับ 나는 할 수 없고 ผม
ทำไม่ได้ 우리도 할 수 없고 누군가가 할 수 없는데 พวกเราก็ทำไม่ได้และไม่มีใครทำได้ 오직 하나님만 할 수 있다는 그 또 다른 뜻이 뭐냐면 มีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้อีกความหมายหนึ่งคืออะไรทราบไหมครับ 나는 할 수 없고 우리는 할 수 없는데 เราทำไม่ได้พวกเราทำไม่ได้ 그러나 하나님은 하신다는 พ 거예요. ระเจ้าทำได้ 우리가 늘 써왔던 오직 เท่านั้นที่เราใช้มาโดยตลอด 그 오직을 그러나로 한번 바꿔보시기 วัน 바랍니다. นี้ขอให้เราลองเปลี่ยนคำว่าเท่านั้นเป็นคำว่าแต่ดูครับ 나는 완전 불가능하고 할 수 없다. เราเป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาด 그러나 แต่ 하나님은 하신다는 거예요. พระเจ้าจะทำ 그러니까 하나님께서 마침 땅을 매입한 이 시점에서 นั้นในจุดที่เพิ่งเซ็นสัญญาซื้อไป 완전하지 못한 우리를 부르셔서 และพระองค์ก็ทรงเลือกเราที่ไม่สมบูรณ์เลย 하나님께서 저와 여러분들을 완전케 하시겠다는 거예요. แต่พระเจ้ากลับให้พระวจนะกับเราว่าเราจะทำให้เจ้าสมบูรณ์ 우리가 사도행전 1장 8절의 말씀을 여러분 잘 ทุก 아시죠? ท่านครับพระธรรมกิจการบทที่1ข้อ8เรารู้จักกันดีถูกไหมครับ 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 받고 예루살렘과 온 유대와 사마리아 땅 끝까지 이르러 내 증인이 되리라. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราทั่วกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียและทั่วแคว้นซามาเรียจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก 예수님이 승천하시기 전에 마지막으로 하신 เป็น 말씀이에요. พระวจนะสุดท้ายที่พระเยซูตรัสก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรร 그래서 ค์ 성경에서는 아주 중요한 말씀 중에 중요한 เพราะฉะ 말씀이죠. นั้นนั่นจึงเป็นหนึ่งในพระวจนะที่สำคัญที่สุดในพระคัมภีร์ 근데 그 전에 แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ 제자들이 물어봤어요. สาวกถามพระเยซู 하나님의 나라가 언제 이루어지느냐? ว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะสำเร็จตอนไหน 그때 예수님께서 하신 แล้ว 말씀이에요. พระเยซูก็ตัดกลับไปแบบนี้ครับ 때와 기한은 너희가 알 바 아니다. ว่าเรื่องนั้นไม่ใช่ธุระของท่าน 오직 성령이 너희에게 임하시면 แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน 그때 오직이 바로 그러나예요. คำว่าเท่านั้นก็คือแต่เนี่ยแหละครับ 너희들이 염려하고 너희들이 생각하는 거 그거 หมายความว่าที่เรากังวลที่เราคิดอยู่ 그건 아무 유익하지 못하다. ไม่มีประโยชน์อะไรเลย 그러나 แต่ 오직 성령이 너희에게 임하시면 พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ 너네들이 할 수 없는 것을 한다는 거예요. หมายความว่าเราจะทำในสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้ 그 중에 하나가 뭐냐? แล้วหนึ่งในนั้นคืออะไรทราบไหมครับ 예루살렘 유대 증인 돼야지요. เยรูซาเล็มยูเดียเราต้องเป็นพยานครับ 나와 내 민족 เราและชนชาติของเรา 당연히 증인 เราต้อง 돼야지요. เป็นพยานครับ 근데 거기에 뭐가 들어가느냐? แต่ในนั้นมีอะไรอยู่ด้วยรู้ไหมครับ 사마리아예요. มีสมาเรียด้วยครับ 사마리아는 สมาเรีย 유대인들 입장에서 보면 ถ้ามองในมุมของยิวนะครับ 버려진 곳이고 คือที่ที่ถูกทิ้ง 기억하고 싶지 않은 เป็น 곳이고 ที่ที่ไม่อยากจะจดจำไว้ 돌아보고 싶지 않은 เป็นที่ 곳이에요. ที่ไม่อยากมองเห็นด้วย 거기는 빼고 땅 끝까지 가려는 것이 아니라 แล้วพระเยซูไม่ได้บอกว่าเอาสมาเรียออกและไปจนถึงที่สุดปลายไม่ใช่ 그 예루살렘 유대 사마리아 땅 끝까지 가려는 แต่ว่า 거예요. ให้ผ่านเยรูซาเล็มยูเดียสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก 너희가 할 수 없는 것을 สิ่งที่ท่านทั้งหลายทำไม่ได้ 비록 제자지만 너희들이 할 수 없는 ถึ 것을 งจะเป็นสาวกแต่ท่านไม่สามารถทำเองได้ 오직 성령의 충만함을 입으면 แต่เมื่อได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ 그 권능으로 할 수 있다는 거예요. สามารถทำได้โดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ 다시 말하면 그것은 하나님이 하시겠다는 หรือ 거예요. ถ้าพูดเป็นคำสั้นๆ ง่าย ๆนะครับ 너희는 พระเจ้า 거기에 ท 참여만 하려는 ำเรา 거예요. แค่เข้าร่วม 뭘로? เข้าร่วมด้วยอะไร 믿음으로. ความเชื่อครับ 그래서 한 주간 เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ 우리 교회가 부지를 새로 매입했다는 것은 การที่เราได้ซื้อที่ดินคริสตจักรใหม่ 우리가 뭐 당장 이사 가는 것도 아니에요. มันไม่ใช่ว่าเราจะย้ายทันทีไม่ใช่นะครับ 근데 하나님은 우리로 하여금 새롭게 시작하시겠다는 แต่ 거예요. พระเจ้าจะเริ่มต้นใหม่จากเรา 우리는 날마다 새롭게 시작해야 เพ 됩니다. ราะฉะนั้นขอให้ทุกๆวันของเราเริ่มต้นใหม่ครับ 우리가 그 교회 부지를 이제 매입하면서부터 이제 우리가 본격적으로 교회 건립을 위한 그 추진위원회가 준비가 될 겁니다. แล้วหลังจากนี้เราจะมีการสร้างตั้งคณะกรรมการเพื่อการก่อสร้างการสร้างวิหารใหม่ 그 추진위원회 모든 걸 총괄하셔서 이끌어 가실 분이 이제 우리 톱 장로님이 이끌어 가시게 แล้ว 될 ก็ 거예요. คนที่จะเป็นประธานในคณะกรรมการนี้ก็คือผู้ปกครองท็อปนะครับ 또 우리 톱 장로님을 중심으로 한 장로님들과 권사님들 ก็เรามังคณายิกาอาวุโสแล้วก็เราผู้ปกครองที่มีศูนย์กลางอยู่ที่ประธาน 그다음에 우리 모든 성도분들 แล้วก็สมาชิกทุกท่าน 우리 모든
다음 세대 분들 แล้วรุ่นหลังทุกท่าน 이 새롭게 시작하는 일에 ในการเริ่มต้นใหม่นี้ 반드시 참여하셔야 돼요. ขอให้เราเข้าร่วมนะครับ 그래서 한 가지만 말씀을 드리면 งั้นสุดท้ายครับอีกหนึ่งอย่าง 지난 목요일 날이죠? 금요일 날이죠? วันพฤหัสหรือวันศุกร์ครับ 우리가 그 부지 매입을 하면서 이제 그 등기부 등본을 받잖아요. หลังจากที่เซ็นสัญญาแล้วเนี่ยเราก็จะได้หนังสือที่ดินมา 그 등기부 등본을 โฉ 받는 นดที่ดิน 그 등기소 앞에서 사진을 찍었어요. แล้วก็ไปถ่ายรูป 증거가 있어야 되니까. เนื่องจากว่าต้องมีหลักฐาน 등기부 등본을 들고 이제 사진을 ก็ 찍는데 เลยถือโฉนดที่ดินนะครับแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกัน 저는 평생에 잊지 않을 걸 들었어요. แล้วอาจารย์ได้ยินในสิ่งที่อาจารย์จะไม่ลืมตลอดทั้งชีวิตครับ 그때 사진을 찍으면서 우리가 뭐라 그랬느냐? ตอนนั้นถ่ายรูปแล้วเราพูดว่าอะไรรู้ไหมครับ 그 장로님들이랑 같이 사진을 찍으면서 คือถ่ายรูปกับเหล่าผู้ปกครองนะครับแล้วก็พูดกันแบบนี้ 이것은 역사다. ว่าสิ่งนี้คือประวัติศาสตร์ 이건 그 역사의 시작이다. และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ 우리가 하는 거라면 그냥 한번 지나가는 거일지 모르지만 ถ้าเราทำเองมันคงจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผ่านไป 하나님이 시작하신다면 แต่ถ้าพระเจ้าเป็นคนเริ่ม 이제 너희들의 이름으로 นั่นหมายความว่าด้วยชื่อของพวกเจ้า 하나님이 그 역사를 พระ 시작하시겠다. เจ้าจะเริ่มประวัติศาสตร์ของพระองค์ 그 역사의 시작 속에 있는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 เพราะฉะนั้นขออวย 축복합니다. พรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะอยู่ในประวัติศาสตร์ที่พระเจ้าจะทรงทำการงาน 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 우리를 선택해 주시고 ที่พระองค์ทรงเลือกเรา 우리를 파트너 삼아 주시고 ทรงให้เราเป็นพาร์ทเนอร์ของพระองค์ 우리와 영원히 함께 하신다고 약속해 주시니 และ 감사합니다. พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงอยู่ร่วมกับเราจนถึงนิรันดร์กาลเราขอบพระคุณพระองค์ 가장 불완전한 아브라함을 가장 완전한 자로 만들어 주신 하나님. พระเจ้าผู้ทรงเปลี่ยนอับราฮัมที่ไม่สมบูรณ์แบบที่สุดกลับกลายเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบที่สุด 이곳에서도 그 선택받은 자들이 나오게 하여 ในที่ 주옵소서. แห่งนี้ก็ขอให้มีผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกเช่นกัน 그래서 소망이 없는 이 나라에 새로운 소망이 생기게 하여 และขอให้ 주옵소서. แผ่นดินนี้ที่ไม่มีความหวังจะเกิดความหวังใหม่ 이 자리에 모인 이분들을 통하여 하나님 최고의 영광을 받아 주옵소서. และโดยผ่านพวกเขาเหล่านี้ขอพระเจ้าเป็นผู้เดียวที่จะได้รับการถวายเกียรติสูงสุด 예수 그리스도 이름으로 อ 기도드립니다. ธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.